โครงการเสียงจากนิทานเพื่อผู้พิการทางสายตาโดยนักศึกษามหาวิทยาลัยอัสสัมชัญเรื่องไก่ฟ้ากับหมาจิ้งจอกกาลครั้งหนึ่งนานมาแล้วมีสุนัขจิ้งจอกกำลังหิวโซอยู่ในป่าอันกว้างใหญ่อาหารสมัยนี้ช่างหายากเหลือเกินอาหารมันหายไปไหนหมดนาสุนัขจิ้งจอกเริ่มบ่นพึมพำกับตัวเองสุนัขจิ้งจอกก็เดินไปเรื่อยๆด้วยความหิวโซเป็นอย่างมากทันใดนั้นเองสุนัขจิ้งจอกก็ได้พบกับไก่ฟ้าตัวหนึ่งกำลังเกาะอยู่บนต้นไม้ใหญ่ด้วยความที่สุนัขจิ้งจอกหิวโซและอยากกินไก่ฟ้าเป็นอย่างมากจิ้งจอกจึงพูดกับไก่ฟ้าว่าสวัสดีเจ้าไก่ฟ้าทำไมท่านต้องขึ้นไปอยู่บนต้นไม้อย่างนั้นล่ะท่านสุนัขจิ้งจอกข้ากำลังชื่นชมธรรมชาติอันกว้างใหญ่อยู่มันทำให้ข้ารู้สึกสบายใจและผ่อนคลายไปอย่างมากไก่ฟ้าเอ๋ยท่านช่างเป็นสัตว์ที่งดงามยิ่งนักปีกของท่านมีสีสันสดใสหลายสีเหลือเกินปากของท่านก็งดงามไม่เหมือนใครอยากรู้จังว่าท่านหลับตาแล้วจะยังงดงามอีกอยู่หรือไม่สุนัขจิ้งจอกชมเจ้าไก่ฟ้าเพื่อหวังให้เจ้าไก่ฟ้าลงมาจากต้นไม้พอไก่ฟ้าได้ฟังคำยกยอก็หลงเคลิบเคลิ้มกับคำพูดนั้นไก่ฟ้าจึงตอบกลับไปว่างั้นข้าจะลงไปหาท่านและหลับตาเพื่อท่านจะได้ชมความงามของข้าได้อย่างใกล้ชิดข้ารู้สึกเป็นเกียรติอย่างมากที่ได้เห็นความงามของท่านไก่ฟ้าจึงรีบลงมาจากต้นไม้และหลับตาอวดทันทีพอสุนัขจิ้งจอกได้โอกาสสุนัขจิ้งจอกก็รีบฉวยโอกาสที่เจ้าไก่ฟ้าหลับตากระโดดงับตัวเจ้าไก่ฟ้าไว้ได้เมื่อไก่ฟ้าพลาดท่าแต่ยังมีสติดีอยู่จึงเอ่ยขึ้นว่าโอ๊ยข้าเจ็บนะเจ้าสุนัขจิ้งจอกปล่อยข้าไปเถอะไม่ข้าหิวโซมามากพอแล้วข้าจะกินเจ้าเดี๋ยวนี้ในขณะที่สุนัขจิ้งจอกจะทำการฆ่าไก่ฟ้าก็นึกกลอุบายขึ้นมาได้แล้วบอกกับสุนัขจิ้งจอกว่าจิ้งจอกเอ๋ยก่อนตายข้าอยากฟังเสียงอันไพเราะของท่านสักครั้งจะได้ไหมพอสุนัขจิ้งจอกได้ฟังดังนั้นสุนัขจิ้งจอกจึงรู้สึกเชื่อในคำพูดของไก่ฟ้าสุนัขจิ้งจอกจึงตอบอย่างดีใจว่าได้เลยข้าจะแสดงเสียงอันไพเราะให้ท่านได้ยินเองสุนัขจิ้งจอกได้ฟังคำป้อยอก็หลงกลรีบอ้าปากเห่าคำรามไก่ฟ้าจึงบินหนีไปทันทีนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าคำยกยอปอปั้นทำให้คนหลงเคลิบเคลิ้มจนไม่ระวังตนได้เสมอ